สวัสดีครับอัสนะครับในที่สุดนะครับวันนี้ก็จัดห้องเสร็จสมบูรณ์สักทีฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปทัวร์ห้องทำงานของผมที่จัดเสร็จแล้วกันติดตามชมครับบริเวณส่วนนี้ก็จะเป็นส่วน Workspace หรือที่ผมใช้นั่งทำงานเป็นหลักเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เปลี่ยนมาใช้เนี่ยก็จะเป็น iMac 27 นิ้วปี 2019 นะครับก่อนหน้านี้ใช้ MacBook Pro 13 นิ้วแล้วมันตัดวิดีโอ 4K อะไรเงี้ยไม่ค่อยสมูทเท่าไหร่แล้วนะครับโต๊ะทำงานนะครับก็จะเป็นโต๊ะจาก IKEA นะครับชื่อว่า Beacon อันที่จริงตอนแรกก็ดูพวก Standing Desk ไว้เหมือนกันแต่ว่าราคาก็แอบเกินงบไปนิดนึงนะก็เลยเปลี่ยนใจเก้าอี้นะครับเก้าอี้ตัวนี้จะเป็นเก้าอี้ Ergonomic Chair นะครับ Herman Miller Aron Chair นั่งทำงานแล้วสบายมากๆเลยตอนแรกก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกว่าทำไมเก้าอี้มันแพงได้ขนาดนี้นะครับพอลองไปนั่งดูก็เริ่มรู้สึกถึงความคุ้มค่าขึ้นมาจ่ายเพื่อซื้อสุขภาพอะไรจะได้ไม่ปวดหลังแล้วก็นั่งทำงานได้นานๆนั่นเองบางคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่าไอ้แผงไฟตัวนี้มันคืออะไรใช่ไหม Nano Leaf นะครับผมเป็นเหมือนกับเป็นแผง LED ที่เราสามารถเรียงเป็นรูปร่างต่างๆกันได้แล้วก็ตัวไฟเนี่ยนะครับก็คือมีหลายสีเลยนะครับสามารถตั้งค่ายังไงก็ได้แล้วแต่เราเลยนะครับผมเดี๋ยวจะทำอะไรให้ดูนะครับก็จะอะไรประมาณนี้นะครับไฟมันค่อนข้างสว่างมากๆนะครับก็สามารถใช้เป็นไฟสตูดิโอได้เลยก็รู้สึกว่าคุ้มขึ้นมานิดนึงแล้วก็อุปกรณ์อื่นๆที่ใช้คู่กับ iMac เนี่ยก็จะมีตัวคีย์บอร์ดบลูทูธตัวนี้ Keychron Mechanical Keyboard นะครับรุ่น K2 เวลาพิมพ์งานเนี่ยผมจะชอบใช้พวก Mechanical Keyboard มากกว่านะครับผมพิมพ์แล้วมันดีเมาส์นะครับจะเป็น Wireless Mouse Logitech MX Master 3 นะครับซึ่งเวลาตัดต่อวิดีโอเนี่ยพวกคำสั่งที่ใช้บ่อยๆนะครับผมก็จะเอามาแมปกับตัวปุ่มช็อตคัทด้านข้างตรงนี้นะครับทำให้แบบไม่ต้องกดคีย์บอร์ดบ่อยๆนั่นเองก็ถ้าลองสังเกตดูบริเวณรอบๆห้องนะครับจะเห็นว่าแทบไม่มีสายไฟให้เห็นเลยตรงบริเวณนี้ครับจะเป็นที่เก็บสายไฟที่ติดมาอยู่กับโต๊ะของ IKEA นะครับผมก็เอาสายยัดไว้ในนี้เลยรางปลั๊กต่างๆนะครับผมก็ใช้เทปกาว 3M เนี่ยแปะมันติดไว้กับโต๊ะเลยนะครับมันจะได้ไม่ลงมากองรกอยู่บนพื้นนั่นเองก็อันนี้เป็นอะไรที่ชอบมากเลยนะครับอันนี้คือตัวซ่อนสายไฟของ IKEA นะครับผมถ้าเกิดเปิดออกมาดูเนี่ยก็จะเห็นว่าข้างในก็จะมีเป็นพวกรางปลั๊กหลักอีกอันหนึ่งซ่อนไว้อยู่นะครับลิ้นชักอันนี้นะครับก็ได้มาจาก IKEA เหมือนกันนะครับผมทำเป็น charging station ก็คือเอาไว้ชาร์จพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับแบตเตอรี่กล้องแบตเตอรี่ไฟนะมากองรวมกันแล้วก็ใช้สายชาร์จที่ออกมาจากตัว power outlet ข้างล่างเมื่อกี้นะครับลิ้นชักนี้ก็จะเป็น iPad สายไฟอะแดปเตอร์ส่วนข้างล่างก็เป็นอุปกรณ์แบบแบตเตอรี่สำรองพวกอุปกรณ์ยึดกับกล้องอะไรประมาณนั้นแล้วก็ด้านข้างจะมีที่ห้อยหูฟังนะครับอันนี้ DIY มากๆเอาไอ้ตัวคลิปหนีบกระดาษเนี่ยมาหนีบกับขอบโต๊ะนะครับผมตัวชาร์จ USB นะครับอันนี้ก็ของ IKEA เหมือนกันเอาไว้เสียบชาร์จอะไรเร็วๆได้ไม่ต้องอ้อมไปเสียบหลังเครื่องรู้สึกจะเป็นแม่เหล็กนะครับนี่ก็จะเป็นพวกตู้เอกสารแล้วก็ตู้เก็บอุปกรณ์นะครับตัวนี้ก็คือเอาเหมือนกับเป็นที่รองจานมั้งของ IKEA เสียบไว้อย่างนี้ก็เป็นระเบียบดีตู้ตรงนี้นะครับจะเป็นเหมือนกับเป็นตู้อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการถ่ายวิดีโอนะครับก็เนื่องจากหยิบใช้บ่อยๆเนี่ยก็เลยชอบวางไว้ตรงนี้เลยสะดวกดีนะครับผมเขียนเลเบลไว้ชัดเจนนะครับจะได้ไม่ลืมว่ามันมีอะไรอยู่บ้างนะครับอันนี้ก็เป็นพวกอุปกรณ์แอคเซสซอรี่ในการใช้ iPhone ถ่ายภาพนะครับพวกเลนส์อะไรอย่างนี้ส่วนนี้จะเป็นของที่ต้องหยิบติดตัวไปตอนออกไปทำธุระนอกบ้านนะครับเอามากองไว้ตรงนี้เลยตัวนี้จะเป็นตัวละครจาก StarCraft นะครับน้องเซิร์กลิงแอคเซสซอรี่กับพวกเครื่องประดับนะครับผมอันนี้เอามาใส่กล่อง Apple Watch ก็คือกล่องมันสวยดีไม่อยากทิ้งอันนี้เป็นพวกพินแบบที่ได้มาจากงานต่างๆนะครับแล้วก็มีเครื่องประดับที่เอาไว้ห้อยขาแว่นอะไรอย่างนี้อันนี้ได้มาจาก Procreate Official ด้วยนะส่วนอันนี้ได้มาจากตอนที่Apple Icon สยามเปิดตัวครั้งแรกในไทยนะครับในส่วนด้านบนตรงนี้นะครับก็จะเอาไว้เก็บพวกของโชว์ต่างๆนะครับผมคือต้องบอกก่อนว่าตัวผมเองเนี่ยคือมีกระเป๋าเยอะมากเลยอาจจะเยอะเกินไปด้วยซ้ำนะครับแล้วมาเริ่มเต็มตู้ก็เลยเอามาแขวนข้างผนังก็สวยดีนะครับ
ก็จะเป็นใบที่ใช้บ่อยๆพวกนี้จะเป็นขาตั้งไฟแล้วก็พวกราวเหล็กเอาไว้ยึดกับกล้องอะไรประมาณนี้เวลาใช้ก็จะดึงออกมาอย่างนี้ของ 3M นะครับจะเป็นคล้ายๆกับตัวเก็บไม้ถูพื้นไม้กวาดอะไรเงี้ยติดกับกำแพงได้เลยนะครับก็สำหรับพวกระบบไฟในห้องอะไรพวกนี้นะครับก็คือใช้เป็นสมาร์ทไลท์ของอีเกียนะครับเราสามารถจะควบคุมตัวสีไฟความสว่างไฟหรือปิดเปิดเนี่ยได้จากแอปพลิเคชันเลยนะครับเนื่องจากว่าถ่ายวิดีโอคนเดียวใช่ไหมไม่มีผู้ช่วยในการแบบถือกล้องจัดไฟอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันสะดวกดีจะตั้งเป็นซีนไว้อะแล้วก็พอเลือกซีนกดเลือกเอาในแอปเลยจะได้ไม่ต้องมานั่งตั้งค่าไฟตั้งค่ากล้องใหม่ระบบอัตโนมัติก็ได้นะครับอย่างเช่นตอนกลางคืนให้ไฟหรี่ลงแล้วก็ให้มันแสงออกส้มๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะได้ง่วงนอนเร็วนะครับสำหรับเรื่องของการจัดห้องเนี่ยส่วนที่ยากที่สุดเลยนะครับก็คือขั้นแรกนั่นก็คือการเลือกของที่เราจะทิ้งออกไปอย่างพวกหนังสือหรือว่าพวกอาร์ตบุ๊กที่ผมเก็บสะสมมาเนี่ยก็ต้องเรียกว่าหลายเล่มเนี่ยก็คือเรียกว่าเป็นของรักของหวงเลยทีเดียวแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ตัดใจทิ้งไปนะครับก็จะไม่มีวันจัดห้องให้เป็นอย่างที่คิดได้แล้วถ้าเกิดลองมานั่งนึกดูจริงๆเนี่ยหลายเล่มเลยนะครับก็คือเก็บไว้เฉยๆไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเราก็เลยรู้สึกว่าแบบถ้าอย่างนั้นเนี่ยเอาไปปล่อยให้คนอื่นน่าจะดีกว่าอะไรประมาณนี้นะครับถ้าเกิดชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องกันด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ